กับเส้นใหญ่ทอดกรอบเส้นใหญ่คลุกซีอิ๊วดำตอกไข่ไก่1 ฟองโคเลให้เข้ากันจากนั้นนำลงทอดในกระทะระหว่างรอมาทำซอสราดหน้าส่วนผสมประกอบด้วยเต้าเจี้ยวน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวตัดรสด้วยน้ำตาลทรายโคเลให้เข้ากันเส้นใหญ่เหลืองกรอบดีแล้วตักขึ้นพักให้เสด็จน้ำมันจากนั้นลวกยอดคะน้าในน้ำเดือดแล้วนำขึ้นน็อกน้ำเย็นจะได้ผักที่กรอบตามด้วยของทะเลลวกพอสะดุ้งนำขึ้นพักไว้ก่อนมาถึงขั้นตอนทำน้ำราดหน้าเจียวกระเทียมสับให้หอมจากนั้นเทซอสที่ปรุงไว้ลงผัดเติมน้ำซุปแล้วโคเลให้ส่วนผสมเข้ากันน้ำซุปเดือดดาลแล้วค่อยๆเทน้ำผสมแป้งมันโคเลให้น้ำราดหน้าเหนียวข้นจากนั้นนำของทะเลลงกระทะตามด้วยพริกไทยเพิ่มความหอมนำเส้นกรอบลงจานท็อปหน้าด้วยยอดคะน้าตักน้ำราดหน้าโรยพริกไทยปิดท้ายเป็นอันพร้อมเสิร์ฟ Enjoy ค่ะ